เรามาเฉลยการบ้านของคลิปที่แล้วนะครับข้อที่2เวลาหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยน้องต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาแจกแจงเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะลืมเครื่องหมายน้องๆครับครูเอา4เนี่ยแจกแจงเข้าไป4คูณ3นะครับมันจะได้ออกมาเป็น12บวก 4x ลบ 6x แล้วก็บวก 15เนี่ยครับน้องไอ้ตรงเนี้ยที่ครูเป็นห่วงว่าน้องจะผิดลบคูณลบจะได้บวกต่อไปนะครับเอาลบ2เนี่ยแจกแจงเข้าไป6ลบ x ลบ6บวก 2x ลบ2คูณลบ x ได้บวก 2x ใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น12บวก15ได้27ลบ 2x เท่ากับ6ลบ6หมดไปลบ x บวก 2x ได้ x เดียวทำความเข้าใจครับตัวนี้นะครับน้องสามารถย้าย x เนี่ยไปทางซ้ายแล้วย้าย27ไปทางขวานะครับมันก็จะกลายเป็นลบ 2x ลบ x เท่ากับลบ 27ลบ 2x ลบ x มันจะกลายเป็นลบ 3x นะครับมันก็จะกลายเป็นลบ 3x มีค่าเท่ากับลบ 27หารด้วยลบ 3ทั้งซ้ายและขวาทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจยกมือถามได้เลยนะครับ x มันก็จะกลายเป็น9การบ้านข้อนี้ใครถูกยกมือครับโอเคเยี่ยมมากเลยนะครับใครผิดลองทำความเข้าใจนะครับต่อไปข้อที่13นะครับ12ผ่านต่อไป13นะครับข้อที่13ครับ 2x ลบ5วงเล็บปีกกลางนะครับ7ลบ x ลบ6บวก 3x ลบ28เท่ากับ39ครับน้องๆครับไอตัวเนี้ยเราต้องทำในวงเล็บปีกกลางก่อนโดยการกระจายลบเนี่ยเข้าไปทำความเข้าใจนะตรงนี้มันจะกลายเป็น 2x ครับลบ5วงเล็บ7ลบ x บวก6บวก 3x ตอนนี้วงเล็บปีกกลางเนี่ยครูขอเขียนว่าเป็นวงเล็บเล็กละเห็นไหมใครไม่เข้าใจยกมือครับหน้าวงเล็บเป็นลบแต่วงเล็บออกเครื่องหมายจะเป็นตัวข้ามทำความเข้าใจตัวนี้ก็จะกลายเป็น 2x ลบ5 7บวก6ได้23ครับแล้วก็บวก 2x ลบ28เท่ากับ39เตรียมตัวกระจายลบ5เข้าไปครับมันก็จะกลายเป็น 2x ลบ65แล้วก็ลบ10x ลบ28เท่ากับ39ทำความเข้าใจ 2x ลบ 10x มันได้ลบ 2x มันจะกลายเป็นลบ2โทษทีครับลบ 8x แล้วตัวนี้เอามาลบมันจะออกมาเป็นติดลบ93ติดลบ93นะครับเท่ากับ39ใครไม่เข้าใจยกมือถามได้เลยนะครับตัวนี้นะครับย้ายข้างลบ93ไปทางขวาเก่งมากกลายเป็นลบ 8x เท่ากับ39บวก93ได้อะไรเอ่ย132เก่งมากครับ
ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ132หารด้วยลบ8ใช้แม่4นะครับ4 2 8 4 32 4 32ทำเป็นจำนวนค่าก็ได้บวกหารด้วยลบจะได้ลบครับน้องๆครับ2คูณ16ได้32เศษ1ส่วน2ครับลบ16เศษ1ส่วน2ใครไม่เข้าใจยกมือครับถามได้โอเคต่อไปนะครับจะเป็นข้อที่13ผ่านต่อไปข้อที่14ครับน้องๆครับหน้าวงเล็บตัวนี้เป็นลบนะครับเดี๋ยวเราต้องกระจายเข้าไปต้องระวังเครื่องหมายนิดนึงนะครับปึ๊บน้องๆครับตัวนี้มันจะกลายเป็น20คูณ 7x ได้ 140x 20คูณ 4ได้80ลบ18คูณ 3x มันได้ติดลบ 54x ครับติดลบ 54x ตรงนี้ก็จะกลายเป็นติดลบ 54x ลบคูณบวกได้ลบ72ลบ5เท่ากับ 25x บวก125ทำความเข้าใจครับใครไม่เข้าใจถามเนาะตรงนี้นะครับเราก็จะเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกันมันก็จะกลายเป็น 140x ลบกับ 54x มันจะเหลือเท่าไหร่ครับ 86x 80ลบ72เหลือ8 8ลบ5เหลือ3เท่ากับ 25x บวกด้วย125เตรียมตัวย้ายข้างครับย้าย 25x ไปทางซ้ายครับมันก็จะกลายเป็น 86x ลบ 25x เท่ากับ 125ลบ3 125ลบ3เหลืออะไรครับ122ลบกันแล้วได้61เท่ากับ122นะครับเราก็ย้าย61ไปหารคำตอบข้อนี้จึงเป็น122หารด้วย61ครับคำตอบคือเท่าไหร่ครับ2ใครถูกยกมือครับเก่งมากต่อไปใครที่ผิดมีอะไรอยากถามไหมเราไปข้อที่15ครับเป็นการบ้านข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อ16นะครับไม่ยากเลยนะครับทำความเข้าใจข้อที่16ครับ15ครับโทษทีครับหน้า51หน้า51นะครับหน้าที่51ข้อที่15 3คูณกับวงเล็บเปิด15ลบ2 x ลบ2คูณ x ลบ5ทำความเข้าใจตัวนี้ก็ลบด้วย 5x ลบ20เท่ากับ0ทำความเข้าใจนะครับน้องๆครับตัวนี้เนี่ยเราจะต้องแจกแจงก่อนเนี่ยน้องเนี่ยลบ2เนี่ยแจกแจงเข้าไปพอแจกแจงเข้าไปเสร็จเราก็เอาพจน์ที่คล้ายกันเนี่ยมาบวกลบกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น3คูณด้วย15ลบ2คูณด้วย x ลบ 2x บวก10เนี่ยครับน้องตอนนี้ปีกกาหายไปแล้วครูกระจายเข้าไปแล้วปีกกาหายไป
โอเคอย่ายึดมั่นถือมั่นกับวงเล็บนะครับน้องอาจจะใส่วงเล็บเล็กตลอดเลยหรือยังไงก็ได้นักคณิตศาสตร์เนี่ยคิดวงเล็บปีกกากับวงเล็บใหญ่ขึ้นมาเพื่อให้มันดูง่ายแค่นั้นเองนะไม่สนใจว่าเป็นยังไงเอากระจายลบเข้าไปลบ 5x จากเดิมลบ 20กลายเป็นบวก 20ครับเท่ากับ0ตัวนี้นะครับน้องๆครับ x ไปลบ 2x มันจะกลายเป็นลบ x 3คูณด้วย15ลบ2คูณด้วยลบ x บวก10นะครับแล้วก็ลบ 5x บวก 20ครับเท่ากับ0ทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจถามเลยกระจายลบเข้าไปกระจายลบเข้าไปตรงนี้กลายเป็น3คูณด้วย15ลบคูณลบเป็นบวก2คูณ x เป็น 2x ลบ2คูณ10ได้ลบ20ครับใกล้จบละน้องๆครับในวงเล็บเนี่ยให้เราเอาพจน์ที่คล้ายกันเนี่ยมาลบกัน15ไปลบ20ได้อะไรลบ5 3คูณด้วยลบ5บวก 2x ลบ 5x บวก20นะครับเท่ากับ0ทำความเข้าใจครับน้องๆครับน้องๆเอา3เนี่ยแจกแจงเข้าไปเอา3แจกแจงเข้าไปมันก็จะกลายเป็นลบ15บวกอะไรครับ 6x ลบ 5x บวก20เท่ากับ0ครับน้องก็เอา 6x เนี่ยไปลบ 5x เลยก็จะเหลือ x เดียวลบ15บวก20ได้5เท่ากับ0เอา x ตอบเท่าไหร่ตอบอะไรลบ5เก่งมากครับข้อนี้ใครถูกบ้างครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับข้อ16สไตล์เรื่องตัวส่วนนะครับมีตัวส่วนน้องๆต้องหาคอรนอของตัวส่วนนะครับหน้า51นะครับข้อที่16ทำความเข้าใจเนาะข้อที่16นะครับสไตล์นี้ก็คือเราจะต้องหาคอรนอของตัวส่วนครับเราจะต้องหาคอรนอของตัวส่วนครับแล้วเอาคอรนอที่ได้เนี่ยไปคูณทั้งสองข้างเลข5กับเลข2คอรนอคือเลข10น้องๆครับเราจะต้องเอา10เนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวานะครับเอา10ไปคูณทั้งซ้ายและขวา10คูณซ้ายได้ตัวนี้ครับ10คูณขวาได้ตัวนี้ครับใครไม่เข้าใจยกมือหลังจากนั้นนะครับน้องๆครับเนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยมันส่วนยาวๆด้วย5แล้วน้องๆตัดได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ถูกส่วนยาวๆด้วย5แล้วมันเป็นพจน์เดียวกันละสังเกตดูเนาะมันอาศัยความเข้าใจนะครับแล้วก็สังเกตนะครับสังเกตน้องๆครับ5 1 5 5 2 10ดูเนาะ2 1 2 2 5 10นะครับนะน้องๆพยายามจะไปหาวิธีการของน้องๆเองซึ่งมันมีข้อเสียอยู่ตรงนึงครับคือ1มันไม่ค่อยนิยม2มันเสียเวลาครับ3มันมีโอกาสผิดสูงครับน้องเข้าใจไหมน้องพยายามเรียนรู้ครับว่าครูคิดแบบไหนแล้วน้องลองคิดวิธีน้องดูน้องจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะเป็นระบบมากกว่าเข้าใจไหมน้องชีวิตจริงก็เหมือนกันน้องพยายามดูต้นแบบแล้วน้องลองดูทุกอย่างที่น้องอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะน้องมันมีร่องรอยไว้แล้วมีคนที่เกิดก่อนน้องเขาทำสำเร็จมาแล้วเข้าใจไหมน้องเหมือนเพื่อนเราบางคนเนี่ยเขาเป็นนักบาสวงการบาสนี้ก็มีอยู่แล้วคนที่สำเร็จไมเคิลจอร์แดนโคบีไบรอันมีเยอะแยะครับน้องครับทุกวงการนี้มีหมดแล้วครับน้องลองดูถอดแบบไม่ใช่ก๊อปปี้นะถอดแบบออกมาว่าเขาเนี่ยคิดยังไงเนี่ยเหมือนครูคิดนี้ครูก็เรียนแบบครูของครูเหมือนกันครูไม่ได้เป็นคนแรกที่คิดเป็นวิธีที่มีระบบที่สุดเลยไม่เชื่อลองคิดวิธีของเราดูข้อเสียคืออะไรมันมีโอกาสผิดเข้าใจไหม
ทำไมครูต้องพูดอย่างนี้รู้ไหมเพราะพอครูสอบออกมาเนี่ยน้องหลายคนครับจินตนาการลึกล้ำมากพยายามจะคิดวิธีของตัวเองขึ้นมาไม่ผิดครับแต่คำตอบผิด ไม่ผิดที่น้องจะคิดวิธีลึกล้ำออกมาแต่คำตอบผิดมันคือเสียไงน้องๆครับ2 คูณ 7x มันได้ 14x 2 คูณ 2มันได้ 4น้องๆครับมันจะกลายเป็น 20x ลบ 5ครับใครไม่เข้าใจถามนะครับถามได้เลยเที่ยวนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวคุยย้าย20ไปทางซ้ายมันจะกลายเป็น 14x ลบด้วย 20x จำมาเท่ากับลบ 5 ไปลบ 4 14x ลบ 20x มันก็จะกลายเป็นลบ 6x มีค่าเท่ากับลบ 9แล้วน้องก็ย้ายลบ 9เนี่ยครับไปทางขวามันจะกลายเป็นลบ 9 ส่วนลบ 6ย้ายลบ 6โทษทีแล้วลบหารด้วยลบเนี่ยมันได้บวกครับ x เท่าอะไรครับ339 326 x เท่าอะไรครับ1 เศษ 1 ส่วน 2 1 เศษ 1 ส่วน 2ครับใครไม่เข้าใจถามนะครับในคลิปนี้อีกสักข้อหนึ่งนะครับข้อที่17อีกสักข้อหนึ่งนะครับเรามาดูข้อที่17นะครับข้อที่17โจทย์ว่า 3x ลบ 13ส่วนด้วย7บวกด้วย11ลบ 4x ส่วนด้วย3เท่ากับ0ทำความเข้าใจแผนเดิมไหมครับน้องอีกแล้วครูก็จะบอกแล้วว่าหลายคนก็จินตนาการลึกลับอีกแล้วพยายามจะไปหาวิธีการของตัวเองขึ้นมาอาจจะไปทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ป่ะแล้วเอาตัวเศษมาบวกลบกันมันได้ครับน้องแต่มันไม่นิยมครับวิธีนิยมคือน้องหาคอนอของตัวส่วนเลยหาคอนอของตัวส่วนเลย7กับ3ได้อะไร21แล้วน้องก็21ไปคูณทั้งซ้ายและขวาครับนี่คือวิธีที่เป็นระบบครับนะครูกำลังพยายามสอนให้น้องเนี่ยคิดเป็นระบบเรียบร้อยครับน้อง21คูณทางซ้ายครับน้องเท่ากับ21คูณทางขวาครับใครไม่เข้าใจยกมือครับต่อไปครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมยังตัดทอนไม่ได้เหตุผลที่ยังตัดทอนไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เครื่องหมายบวกครับน้องๆต้องเอา21เนี่ยแจกเข้าไปเพราะ7กับ21ยังตัดทอนไม่ได้เพราะตรงนี้เครื่องหมายบวกครับเอา21เนี่ยแจกเข้าไปเรียบร้อย21คูณพจน์ที่1ตัวนี้ครับนี่คือ21คูณพจน์ที่1บวกกับ21คูณพจน์ที่2 11ลบ 4x ส่วน 3เท่ากับ21คูณ0ได้0เตรียมตัวใช้แม่7ตัดนะครับเตรียมตัวใช้แม่7ตัดนะครับ71 7 73 31 37เอา3คูณ 3x เลยครับได้ 9x ลบ39บวก77ลบ 28x เท่ากับ0ครับ 9x ลบ 28x มันจะติดลบ 19x ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเอามาบวกกันจะได้38เท่ากับ0นะครับย้ายข้างเลยลบ 19x เท่ากับลบ8หารด้วยลบ 19ทั้งซ้ายและขวา x ตอบเท่าไหร่เก่งมากนะครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ